สวัสดีค่ะ ครั้งนี้ขอนำเสนอวิธีการไม่รับสายไม่กดทิ้งกันค่ะ จะทำอย่างไรดีถ้าเวลามีคนโทรเข้ามาแล้วเราไม่พร้อมจะรับสาย ถ้ากดสายทิ้งเดี๋ยวก็อาจจะโทรเข้ามาใหม่อีก วิธีการง่ายๆนะคะในการปฏิเสธสาย โดยไม่ต้องกดวางสาย ด้วยการปิดเสียงริงโทน แค่คว่ำหน้าก็ปิดเสียงได้แล้วค่ะ มาลองทำกันเลยดีกว่า โดยเข้าไปที่เมนูนะคะแล้วก็เลือกที่ Setting จากนั้นก็ System และ Motion Sensor นี้ค่ะ ตรง Etiquette นะคะ เข้าไปทำเครื่องหมายถูกที่ Etiquette Pause ได้เลย แต่ปุ่มโอเคเพื่อออกจากโปรแกรมค่ะ ทีนี้เรามาทดสอบกันหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อมีโทรศัพท์เรียกเข้ามาเราก็แค่คว่ำหน้าออมเหนี่ยลง เสียงก็จะปิดไปแล้วล่ะค่ะ พอหงายหน้าขึ้นมาใหม่ เสียงก็จะดังอีกครั้งค่ะ แต่ระวังอย่าเผลอไปคว่ำหน้าทิ้งเอาไว้นะคะ เดี๋ยวคนที่เราอยากรับสายโทรมาจะได้ไม่พลาดค่ะ สวัสดีค่ะ